ต่อให้ฉันไปบอกว่าฉันน่ะมีอะไรกับเธอพวกเขาก็ทิ้งฉันไปไม่ได้ฉันจะเอาศักดิ์ศรีความเป็นลูกผู้หญิงฉันกลับคืนมาฉันจะไม่อยู่กับผัวเฮงซวยอย่างคุณอีกต่อไปแล้วอย่ามาแตะต้องตัวฉันนะถ้าคุณรักฉันจริงอ่ะคุณจะไม่มีทางเหยียบย่ำศักดิ์ศรีความเป็นผู้หญิงของฉันหรอกแมวนาแป๊กเธอก็รู้ไม่ใช่หรือว่าฉันต้องการอะไรฮะคุณต้นนี่มันยุคสมัยไหนแล้วคุณยังมีอารมณ์แบบนี้กับแม่บ้านอยู่อีกเหรอคะคุณก็มีเงินตั้งเยอะที่จะไปแบบหาผู้หญิงดีๆโปรไฟล์ดีๆกว่าฉันได้ตั้งเยอะอะแบบไปซื้อกินอะไรแบบนี้อะคุณต้นนี่ๆๆแป๊กฉันไม่ได้มีอารมณ์กับแม่บ้านนะฉันมีอารมณ์กับเธอแป๊กเธอไม่รู้เหรอว่าฉันรักเธอแป๊กคุณกำลังสนองตัณหาของตัวเองอยู่คุณกำลังเอาความรักมาอ้างเพื่อกบเกิดความผิดความรักมันไม่ใช่แบบนี้หรอกคุณต้นนี่แป๊กฉันรักเธอจริงๆนะแป๊กอย่ามาแตะต้องตัวฉันนะถ้าคุณรักฉันจริงอ่ะคุณจะไม่มีทางเหยียบย่ำศักดิ์ศรีความเป็นผู้หญิงของฉันหรอกคุณนี่มันน่าสมเพชจริงๆเลยนี่มันน่าสมเพชอย่างนั้นเหรอฮะเธออย่าทำตัวเป็นเด็กบริสุทธิ์หน่อยเลยอย่าทำตัวเป็นเหมือนกับไม่เคยเอากับใครอย่างนั้นแหละนี่แป๊กถ้าเธอยอมฉันนะฉันนี่แหละจะให้ความสุขเธอได้นะแล้วก็มีเงินทองเยอะแยะมากมายให้เธอได้นะแป๊กคุณคิดว่าฉันมีความคิดที่บริสุทธิ์แบบเด็กน้อยงั้นเหรอคนนั่นแหละที่เด็กน้อยคุณต้นเงินทองใครเขาก็อยากได้ไม่มีใครเขาพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีกันหรอกมันคือเสร็จทางของชีวิตแต่ศักดิ์ศรีมันจะอยู่กับตัวเราไปตลอดชีวิตเหมือนกันทุยนี่เรามาถกปรัชญาชีวิตกันเพราะว่าฉันลวนลามเธอยังเหรอแป๊กฮะแล้วเราคุยมาถึงจุดนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะก็คุณมันเป็นผู้ชายแล้วมีอารมณ์กับฉันน่ะผู้ชายมันก็แบบนี้แหละไม่มีศักดิ์ศรีนี่แป๊กศักดิ์ศรีมันกินไม่ได้หรอกนะเธอคิดดูให้ดีถ้าเธอยอมฉันเนี่ยเธอก็จะได้ทุกอย่างอย่างที่เธอต้องการไงแป๊กถ้าฉันคิดอ่ะฉันคงไปยืนด่าคุณอยู่แบบนี้หรอกคุณต้นเธอนี่มันร้ายจริงๆนะแป๊กดีฉันชอบยากๆแบบนี้แหละฉันชอบถ้าฉันไม่เห็นกับคุณเล็กกับคุณกวางที่ดีกับฉันน่ะฉันไม่มีทางอยู่ที่นี่แล้วฉันข้อสงสารคุณเล็กกับคุณกวางเลยอ่ะที่มีผั
ัวเลยพ่อชั่วชั่วแบบนี้ถึงฉันจะชั่วยังไงอะนะสองแม่ลูกก็ทิ้งฉันไปไม่ได้หรอกเพราะว่าฉันเนี่ยเป็นทั้งพ่อและเป็นทั้งผัวของพวกเขาฉันโคตรอยากให้คุณเล็กกับคุณกวางมาได้ยินสิ่งที่คุณทำแล้วก็คุณพูดกับฉันในวันนี้มากๆเลยอะคงจะเสียใจมากที่มีผัวและพ่อชั่วๆแบบนี้สองแม่ลูกนั่นน่ะเขาเจ็บปวดกับฉันมานานมากพอแล้วเพราะเขารู้ว่าฉันเป็นคนยังไงฮะก็อย่างที่ฉันบอกเธอไงว่าสองแม่ลูกนั่นน่ะทิ้งฉันไปไม่ได้หรอกต่อให้ฉันไปบอกว่าฉันน่ะมีอะไรกับเธอพวกเขาก็ทิ้งฉันไปไม่ได้คุณนี่มันเกินเยียวยาจริงเกินเยียวยาเหรอแป๊กเดี๋ยวเจอกันหนูอยู่ข้างแม่นะคะหนูอยู่ข้างแม่นะคะได้ฟังแล้วเป็นไงแอบแป้งมันก็แค่คนใช้โอ้ยไปจับนิดจับหน่อยทำเป็นห่วงตัวทำเป็นมีศักดิ์ศรีขึ้นมาตะโถคุณทำแบบนี้กับฉันกับลูกได้ไงฮะคุณต้นนี่คุณมันอะไรนักหนากับอีแค่คนใช้ฮะผมก็ไม่ได้จริงจังอะไรสักหน่อยเฮ้ยพ่อพูดแบบนี้ได้ยังไงอะแปะเขาอายุเท่ากับหนูเท่าก็เป็นลูกพ่อได้เลยนะนี่แกหุบปากไปเลยนะไม่ต้องพูดแกเป็นลูกอะฟังอย่างเดียวอยู่เฉยๆอย่าพูดแบบนี้กับลูกฉันคุณต้นนี่คุณคิดว่าฉันไม่กล้าเลิกกับคุณก็เพราะว่าฉันมีลูกกับคุณอย่างนั้นเหรอหรือคุณกล้าฮะคุณกล้าเลิกกับผมอย่างนั้นเหรอถ้าคุณกล้านะวางลูกสาวเราเนี่ยก็จะกำพร้าพ่อหรือคุณต้องการแบบนั้นแหมให้ทำเป็นปากเก่งเลิกกับพ่อเถอะค่ะแม่ผู้ชายที่ชอบข่มเหงน้ำใจและศักดิ์ศรีของผู้หญิงหนูไม่อยากได้เป็นพ่อหรอกค่ะหนูยอมไม่มีพ่ออยู่กับแม่สองคนดีกว่าที่จะมีพ่อแบบนี้เราก็มีศักดิ์ศรีมากพอนะคะแม่ก็เอาสิฮะฉันว่าแม่แกไม่กล้าหรอกเขาคิดมาตลอดแล้วไม่กล้าเพราะว่าเขากลัวเป็นไม้ไม่งั้นแม่แกเนี่ยไม่ยอมทิ้งศักดิ์ศรีแล้วก็ต้องยอมฉันมาจนถึงทุกวันนี้หรอกวางฮะเอาไงเอาไงก็บอกกันมาเลยคุณหืมฉันตัดสินใจแล้วฉันจะอยู่กับกวางลูกฉันแค่สองคนฉันจะเอาศักดิ์ศรีความเป็นลูกผู้หญิงฉันกลับคืนมาฉันจะไม่อยู่กับผัวเฮงซวยอย่างคุณอีกต่อไปแล้วศักดิ์ศรีของฉันน่ะ
มันให้คุณมากพอแล้วคุณต้นต่อไปเนี้ยฉันจะขออยู่ด้วยศักดิ์ศรีและความเป็นคนของฉันที่โดยไม่มีคุณต่อไปเชิญคุณอยู่คนเดียวไปเถอะฉันจะอยู่กับลูกฉันผัวเฮงซวยไปลูกกวางไปเลยยังไม่ต้องกลับมานะเดี๋ยวค่ะคุณเล็กแป๊กแป๊กขอไปด้วยค่ะเออไปกันให้หมดไม่ต้องกลับมานะเพราะมันเก่งโถ่เอ้ยไม่ต้องกลับมานะอยู่คนเดียวก็ได้เว้ยโถ่ไอ้ทุยนี่เรามาถกถึงปัญหาเพราะว่าฉันเนี่ยเป็นทั้งพ่อและเป็นทั้งทั้งผัวสองแม่ลูกนั่นน่ะเขาเจ็บแล้วเขาก็เฮ้ยอะไรวะอ๋อเสียใจมามากพอแล้วใช่ๆมาเยอะแล้วแล้วเอาไงฮะเอาไงก็ว่ามาเลยคุณเลิกกับพ่อเถอะค่ะแม่พุ้ยขอโทษค่ะเริ่มจับไปเลยได้ฟังแล้วเป็นไงฮะไอ้แป๊กมันก็แค่คนใช้แหมถ้าไม่แตะเนื้อแตะตัวอีกทีนิดหน่อยฉันจับนิดจับหน่อยทำเป็นชอบผมเพ่งผู้หญิงแล้วก็รักโอ้ยชอบผมเพ่งน้ำใจแล้วสักทีของผู้หญิงแบบนี้โอเคโอเคเลิกกับพ่อค่ะแม่เกินเฮ้ยกูจะเอาของเราไปดีกว่าแปดเลยอยู่ไหมผัวเฮงซวยอะไรเดี๋ยวใจเย็นรอพี่ต้นก่อนย้อนตามเขาพี่ต้นพูดเลยไปเลย